วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้จะมาชวนทำบัตเตอร์เค้กกาแฟค่ะบัตเตอร์เค้กกาแฟเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำนมค่ะไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะจากนั้นค่ะก็ให้ใส่ผงกาแฟลงไปในนมอุ่นค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะก็พักไว้ให้เย็นค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมแป้งค่ะใส่ผงฟูเกลือแล้วก็นมผงนะคะลงไปในแป้งเค้กค่ะจากนั้นคนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันค่ะนำแป้งที่ผสมไว้นะคะไปร่อนค่ะเทแป้งลงไปบนที่ร่อนค่ะจากนั้นก็ร่อนแป้งใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะร่อนจนหมดแล้วนะคะเราจะร่อนแป้งอีกครั้งหนึ่งค่ะเราจะทำการร่อนแป้ง2 ครั้งนะคะเพื่อให้แป้งโปร่งเบาแล้วก็มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาตีเนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยที่มีความเย็นนะคะแล้วก็มีความนิ่มค่ะแต่ว่าไม่นิ่มจนเละนะคะตีเนยด้วยสปีดความเร็วสูงค่ะเพื่อให้เนยมีความอ่อนตัวนะคะใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะตีเนยจนอ่อนนุ่มแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถค่ะปาดเนยลงมาตรงกลางนะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วสูงนะคะตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูค่ะใช้เวลาประมาณ5 นาทีนะคะตีจนกระทั่งเนยขึ้นฟูแล้วก็มีสีขาวค่ะพอตีเนยขึ้นฟูแล้วจนมีสีขาวแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถค่ะต่อไปก็จะไปเตรียมไข่ค่ะตอกไข่ใส่ภาชนะจำนวน3 ฟองค่ะแนะนำให้ตอกใส่ถ้วยทีละฟองนะคะแล้วก็นำมารวมกันค่ะหากว่ามีไข่ใบไหนเน่าจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดนะคะถ้าต้องการใส่กลิ่นนะคะก็ใส่ไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางนะคะทยอยใส่ไข่ลงไปค่ะจะแบ่งใส่ไข่ทั้งหมด4 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็จะให้ห่างกันประมาณ30 วิค่ะยังคงใช้เป็นความเร็วปานกลางนะคะในการตีเนยและไข่ค่ะสำหรับบัตเตอร์เค้กนะคะจะถนัดใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะมากกว่านะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เครื่องตีแบบมือถือได้ค่ะพอใส่ไข่จนหมดแล้วนะคะก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางประมาณ1 นาทีค่ะจากนั้นก็ปาดโถค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปใส่แป้งนะคะโดยจะแบ่งการใส่แป้งออกเป็น3 ครั้งสลับกับการใส่นมค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำนะคะแล้วก็ใส่แป้งลงไปครั้งที่1ค่ะตีประมาณ30 วินะคะแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นก็เปิดความเร็วต่ำนะคะแล้วก็ใส่นมที่เราผสมกับผงกาแฟไว้ในขั้นตอนแรกนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ตีต่อประมาณ30 วิค่ะจากนั้นก็ใส่แป้งลงไปครั้งที่2นะคะแล้วก็ตีประมาณ30 วิค่ะยังคงใช้เป็นความเร็วต่ำนะคะจากนั้นก็ให้เราปาดโถค่ะปาดส่วนของแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำนะคะแล้วก็ใส่นมที่ผสมผงกาแฟไว้ทั้งหมดที่เหลือค่ะตีประมาณ30 วินะคะจากนั้นใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30 วิค่ะ ส
เสร็จแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะปาดส่วนของแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะต่อไปค่ะให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำค่ะตีต่อประมาณ1 นาทีหรือจนกว่าส่วนผสมเข้ากันดีค่ะส่วนผสมที่ได้นะคะจะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมพิมพ์ค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กสี่เหลี่ยมนะคะขนาด7 คูณ 4 นิ้วนะคะสูงประมาณ2 นิ้วค่ะทาเนยที่ก้นนะคะแล้วก็ด้านข้างของพิมพ์เค้กค่ะแล้วก็วางกระดาษรองอบด้านล่างค่ะจากนั้นใส่ส่วนผสมลงไปในพิมพ์เค้กค่ะโดยใส่ในปริมาณ3/4ของพิมพ์เค้กค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้สะอาดๆนะคะคนค่ะเพื่อไล่อากาศแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในถาดค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะไม่เกิน 0.5 เซนค่ะจากนั้นก็นำไปเข้าอบได้เลยค่ะใช้ไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ160 องศาค่ะใช้เวลา 50-60 นาทีนะคะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเรามานำเค้กออกมาตัดดูกันค่ะหลังจากเค้กเย็นแล้วนะคะเราก็จะมานำออกจากพิมพ์เค้กค่ะบัตเตอร์เค้กสามารถเพิ่มความอร่อยด้วยการนำไปแช่เย็นหลังจากที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดชิมกันเลยค่ะบัตเตอร์เค้กกาแฟที่ได้ในวันนี้นะคะจะมีเนื้อนุ่มแน่นแล้วก็เนียนค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะได้รสชาติกาแฟกำลังดีเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับบัตเตอร์เค้กกาแฟของเราถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ